บนโซเชียลแชร์ข้อความว่าช่างแอร์รถไม่เคยบอก8เทคนิคทำให้รถแอร์เย็นไม่เหม็นอับเหมือนรถใหม่ด้วยขั้นตอนง่ายๆแต่ได้ผลเกินคาดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับ8เทคนิคทำให้รถแอร์เย็นไม่เหม็นอับอย่างเช่นก่อนสตาร์ทเครื่องทุกครั้งควรปิดสวิตช์ควบคุมคอมเพรสเซอร์ก่อนจริงเหรอครับจริงเลยครับกรณีที่เราขับรถไปแล้วก็ไปจอดรถโดยที่ไม่ได้ปิดตัวสวิตช์ AC เวลาที่เราบิดสตาร์ทเครื่องยนต์นอกจากมอเตอร์สตาร์ทหมุนเครื่องยนต์ให้ติดการทำงานแล้วก็ต้องหมุนคอมแอร์ไปพร้อมๆกันในการบิดสตาร์ทในรถยุคเก่าก็จะทำให้สตาร์ทได้ยากมากขึ้นแต่รถยุคใหม่มีตัวช่วยถึงแม้ว่าคุณจะเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ตอนที่บิดสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกคอมเพรสเซอร์แอร์จะยังไม่ต่อหลังจากที่เครื่องยนต์ติดตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ถึงจะต่อทีหลังก็เรียกว่าข้อนี้ถูกครับแต่ว่ารถยุคใหม่มีตัวช่วยเข้ามาเพิ่มหลังจากสตาร์ทรถแล้วให้ใช้ระดับความแรงของพัดลมสูงเพื่อไล่ความร้อนออกจากรถก่อนเปิดสวิตช์ AC ละครับเป็นหนึ่งวิธีที่ช่วยทำให้เย็นไวขึ้นหากแอร์เย็นเกินไปไม่ควรปัดช่องแอร์หนีแต่ควรปรับอุณหภูมิแทนลดการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยปิดสวิตช์ AC และเปิดพัดลมที่ความเร็วสูงสุดก่อนถึงปลายทางประมาณ 5-10 นาทีจะช่วยให้คอมเพรสเซอร์ไม่ต้องทำงานหนักไล่ความชื้นจากคอยเย็นช่วยป้องกันแบคทีเรียแอร์ไม่เหม็นอับถ้าเราขับเปิดไปจนถึงบ้านปกติเวลาจอดในโรงรถเราจะสังเกตว่าพื้นใต้ท้องรถเนี่ยเป็นน้ำนองกองใหญ่นั่นก็คือน้ำที่ออกมาจากความชื้นในการทำงานของตู้แอร์ภายในรถถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้ก็จะทำให้ความชื้นที่จะไหลออกมาเป็นน้ำลดลงหรือแทบไม่มีเลยก็จะทำให้ตัวตู้แอร์ที่เป็นช่องคลีบอลูมิเนียมเยอะๆแห้งเพราะฉะนั้นโอกาสที่ฝุ่นเข้าไปเกาะแล้วก็เกิดเป็นคราบดำที่เกาะความชื้นรอบๆตู้แอร์ลดลงและเมื่อไม่มีความชื้นไม่มีแบคทีเรียก็จะไม่มีกลิ่นไม่ควรใช้น้ำหอมที่มีแอลกอฮอล์มาเสียบหน้าช่องแอร์เพราะอาจทำให้ตู้แอร์ผุกร่อนเร็วขึ้นแอลกอฮอล์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไอและเหยเนี่ยจะทำให้เกิดกรดกัดกร่อนในส่วนของครีบอลูมิเนียมได้หากจอดรถตากแดดนานๆหรือกำลังจะจอดรถทิ้งไว้นานๆควรเปิดลมระดับแรงสุดโดยยังไม่เปิดสวิตช์ AC ก่อนประมาณ5นาทีจะช่วยไล่ความร้อนหรือความชื้นในระบบแอร์ลดความเสื่อมของเครื่องและกลิ่นเหม็นอับให้น้อยลงการที่บอกว่าให้เปิดลมเปล่าๆเป่าเอาความร้อนหรือว่าอากาศภายในห้องโดยสารออกไปก่อนอันนี้มีประโยชน์มากนั่นก็เพราะว่าตัวรถมีชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกมีคราบกาวหรือว่าซิลิโคนเมื่อรถจอดอยู่กลางแดดบางครั้งอุณหภูมิในห้องโดยสารสูง 50-60 องศาก็มีเพราะนั้นจะมีก๊าซที่เกิดจากการระเหยของชิ้นส่วนภายในตัวรถอยู่การไล่เอาไอร้อนแล้วก็เป็นก๊าซที่ออกไปก่อนที่จะปิดรถแล้วก็เปิดแอร์เป็นสิ่งที่ดีไม่ควรเปิดกระจกบ่อยๆเพราะนอกจากจะทำให้ความร้อนเข้ารถอาจทำให้ฝุ่นเข้ารถและอาจอุดตันในระบบแอร์แต่หากจำเป็นต้องเปิดกระจกควรปิดช่องแอร์ก่อนฝุ่นจะมีโอกาสย้อนเข้าไปทางด้านฝั่งของช่องแอร์เนี่ยน้อยแต่จะเข้าไปโดยการดูดของมอเตอร์ของตู้แอร์มากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่อากาศภายในห้องโดยสารถูกดูดโดยมอเตอร์เข้าไปแล้วก็เป่าย้อนออกมาที่หน้าเราตรงนั้นเนี่ยจะมีไส้กรองอากาศดักอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆสามารถเปิดแง้มกระจกได้นอกจากเจอฝุ่นเยอะๆก็ไม่ควรเปิดเมื่อแอร์ไม่เย็นให้รีบปิดสวิตช์ AC ทันทีโดยยังสามารถใช้ลมเป่าได้อยู่วิธีนี้ป้องกันไม่ให้คอมเพรสเซอร์เสียหายจริงเลยครับภายในคอมเพรสเซอร์ก็จะมีน้ำมันหล่อลื่นเวลาที่น้ำยาแอร์รั่วน้ำยาแอร์ก็จะดึงเอาน้ำมันในระบบออกไปด้วยอาจจะเกิดอาการที่เขาบอกว่าคอมแอนน็อกแต่ว่าในรถยุคใหม่มีตัวช่วยจะมีเซ็นเซอร์ที่ไปวัดแรงดันภายในระบบแอร์ถ้าเกิดน้ำยาต่ำกว่ามาตรฐานระบบก็จะทำการตัดดังนั้นสรุปแล้ว8เทคนิคทำให้รถแอร์เย็นไม่เหม็นอับนี่เป็นยังไงครับจริงครับแชร์ต่อได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างเข้าใจจะช่วยให้อุปกรณ์นั้นใช้งานได้นานขึ้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ต้องตรวจสอบก่อนเด้อสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์